นี่ครับฟ้าลั่นทำเองครับ ผมนี่แหละทำเองครับ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า ยังไม่ได้ฟังเสียงครับ ดูครับ ดูสภาพรถครับช่างทดลองครับตัดครับไปที่ไปพอแล้วเบิ่นยังไงมันก็ถอนเกียร์นี่สิล่ะ